ถ้าแมวตัวใหญ่เท่าคนมันจะกินคนไหมตามสัญชาตญาณนะครับแมวเนี่ยเป็นสัตว์นักล่าโดยธรรมชาติครับไม่ว่าจะเป็นแมวบ้านหรือแมวเล็กๆหรือว่าสิงโตซึ่งเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันนะครับผมพฤติกรรมการล่าของแมวเนี่ยถูกปลูกฝังอยู่ใน DNA ครับโดยปกติเนี่ยแมวจะล่าเหยื่อที่เล็กกว่าเช่นหนูหรือนกแต่ถ้าแมวตัวใหญ่เท่าคนแล้วก็อาหารที่เหมาะสมกับแมวขนาดก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วยแน่นอนว่ามนุษย์เนี่ยก็อยู่ในห่วงโซ่อาหารของสัตว์ใหญ่นะครับการที่แมวมีกรงเล็บและก็ว่องไวเนี่ยมนุษย์เนี่ยยากที่จะป้องกันตัวเองนะครับถ้าแมวขนาดใหญ่ขึ้นสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไปและก็มีแนวโน้มว่าคนอาจจะเป็นอาหารของแมวสูงเลยละครับใครว่าถ้าแมวตัวใหญ่เท่าคนจะกินคนบ้างคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะครับ